น่ารักไหมอันนั้นร้านอะไรเปิดถึงตี 5เลยร้านติ่มซำที่เราจะมากินหรอใช่ไหมไม่ใช่นะมีเรสซอร์เป็นเมนูจาปาตีที่มีแป้งแล้วก็มีแกงโชว์แกงแกงอะไรไม่รู้นี่แต่ได้หอมได้อยู่โชว์แกงอันนี้แกงถั่วน่าจะเป็นแกงถั่วอันนั้นจะเป็นไก่อันนี้มันเป็นไก่ชิมก่อนจริงๆแป้งเขาใช้กับมือนะมัสมั่นเนาะเขาให้จริงๆเขาที่นี่คนที่นี่เขาใช้มือกินนะ